โรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษอาราบูกาสาธารณรัฐตาต้าสถานที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นโรงงานผลิตโดรนชาเฮดของอิหร่านเพื่อใช้ในการโจมตียูเครนกับโรงกลั่นน้ำมันทาเนโคซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ของรัสเซียที่เมืองนิสเนกามส์ตกเป็นเป้าหมายโจมตีในเช้าวันอังคารที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาแม้ว่ายูเครนไม่ได้ยอมรับว่าเป็นฝีมือของตนเองอย่างเปิดเผยแต่แหล่งข่าวในกองทัพบอกสำนักข่าว AFP ว่าเป็นการโจมตีโดยสำนักข่าวกรองของกองทัพโดยใช้โดรนที่คล้ายกับเครื่องบินเบาและเป็นการโจมตีในดินแดนรัสเซียไกลที่สุดนับตั้งแต่สงครามยูเครนเปิดฉากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 65รุสลันไอซินผู้เชี่ยวชาญการเมืองชาวตาต้าบอกมอสโกไทม์ว่าผู้คนในตาต้าสถานช็อกและหวาดกลัวเมื่อสงครามไปถึงพวกเขาทั้งที่อยู่ไกลจากแนวรบถึง 1,300 กิโลเมตรคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นถึงโดรนที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกับเครื่องบินเล็กมุ่งหน้าพุ่งไปทางอาคารหลังหนึ่งก่อนตกลงไปและเกิดไฟลุกท่วมขณะคนเห็นเหตุการณ์กรีดร้องด้วยความตกใจทางการระบุว่าอาคารที่ถูกโจมตีเป็นหอพักนักศึกษาและคนงานแต่แหล่งข่าวในยูเครนอ้างว่าอาคารที่โดนโจมตีเป็นโรงงานประกอบโดรนชาเฮดของอิหร่านส่วนโรงกลั่นทาเนโคของบริษัททัตเนฟที่ถูกโจมตีด้วยในวันเดียวกันเป็นความพยายามของยูเครนที่ต้องการตัดรายได้จากน้ำมันของรัสเซียขณะที่ทางการรัสเซียไม่แสดงอาการตื่นตูมกับโดรนโจมตีเป้าหมายไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรทั้งยังบอกว่าการผลิตน้ำมันที่โรงกลั่นทาเนโคไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดสื่อท้องถิ่นระบุว่าผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเป็นนักศึกษาวิทยาลัยโพลีเทคนิคอาราบูกาและมีอย่างน้อย 4 คนมาจากประเทศในแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุกราดยิงและวางเพลิงโครคัสซิตี้ฮอลล์ชานกรุงมอสโกโดยมีความคืบหน้าในการสอบสวนเหตุกราดยิงเพิ่มเติมเมื่อคณะกรรมการสอบสวนรัสเซียที่รับผิดชอบสอบสวนคดีอาชญากรรมใหญ่ๆประกาศว่าจะสอบสวนข้อกล่าวหาที่ว่าสหรัฐอเมริกายูเครนและประเทศตะวันตกอื่นๆมีส่วนเกี่ยวข้องทางใดทางหนึ่งกับการโจมตีภายในประเทศหรือไม่หลังจากพิจารณาคำร้องที่สสรัสเซียและบุคคลสาธารณะหลายคนร่วมกันลงชื่อรวมถึงอเล็กซานเดอร์ดูกินนักปรัชญาการเมืองชาตินิยมชื่อดังแล้วเห็นว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะเปิดสอบสวนอย่างเป็นทางการคำร้องที่คณะกรรมการสอบสวนรัสเซียได้รับเมื่อวันพุธที่แล้วระบุว่าสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอยู่เบื้องหลังการโจมตีบนแผ่นดินรัสเซียหลายครั้งและการสอบสวนจะมุ่งไปที่ว่าประเทศเหล่านั้นมีส่วนช่วยจัดการให้ทุนสนับสนุนและมีพฤติกรรมเข้าข่ายก่อการร้ายหรือไม่ขณะที่มอสโกไทม์รายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัสเซียหลายคนรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมากล่าวหายูเครนและตะวันตกมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุมือปืนกราดยิงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า140คนเมื่อวันที่22มีนาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่เคยนำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมใดๆมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างขณะที่หน่วยงานความมั่นคงรัสเซียหรือ FSB แถลงว่าชาย 4 คนถูกจับในปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายที่สาธารณรัฐดาเกสถานทางตอนใต้ของรัสเซียเมื่อเช้าวันอาทิตย์หลังสืบทราบว่าพวกเขามีแผนโจมตีสังหารหมู่ในเมืองคัสพิสในดาเกสถานโดยจะใช้อาวุธปืนอัตโนมัติและวัตถุระเบิดจากนั้นตั้งใจจะหลบหนีออกจากรัสเซียจากการสอบสวนยังพบว่าทั้ง 4 คนเป็นชาวต่างชาติมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงด้านการเงินและจัดหาอาวุธให้กับกลุ่มที่ก่อเหตุสังหารหมู่ที่คอนเสิร์ตฮอลล์เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา FSB ยังได้เผยแพร่คลิปแสดงให้เห็นผู้ต้องสงสัย1 ใน 4 คนสารภาพว่าเป็นคนที่นำอาวุธจากกรุงมาอัชคาลาเมืองหลวงของดาเกสถานไปให้กลุ่มที่ลงมือด้วยอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้รัสเซียจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีครอคัสซิตี้ฮอลล์แล้ว12 คนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ